ล้อมรอบเลยฟ้ามืดอะไรครับยืนยังไม่ค่อยนะครับอันนี้โดนล้อมด้วยพายุนะครับนั้นขาวไกลกันนิดนะครับเอาขาวนู่นนะครับไกลๆนะครับโดนล้อมด้วยพายุครับกำลังก่อตัวอยู่ครับตอนนี้เป็นฝนบางทีใกล้ๆน้ำตกนะครับนะครับไม่ตกแล้วครับให้เป็นสะพานนะครับสะพานนี้ก่อนเดี๋ยวมาให้ติดนะครับตอนนี้นะครับขอบคุณนะครับมาต่อเลยครับตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับที่ไต้หวันกำลังลมเม็ดหนักเลยครับสายลมก็มีนะครับโอ้ลมแรงสาดครับลมหนักเลยครับตอนนี้กำลังถล่มไต้หวันนะครับพายุเข้าครับอีก2 วันจะหนักกว่านี้ไปเลยครับ2 วันนะครับจะหนักกว่านี้ลมเงียบแต่ฝนลงนะครับลมเงียบแล้วครับแต่ฝนกำลังลงครับท้องฟ้าครับเป็นน้ำนะครับวันนี้คงทั้งวันนะครับคืนนี้คงจะหนักนะครับฝนพายุเข้าไต้หวันนะครับคลองนะครับน้ำกำลังลงจากภูเขามานะครับ